ผ่อนคอนโดไม่ไหวต้องการขายคอนโดก่อนกำหนดสรุปแล้วเนี่ยหนทางของการขายฝากครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะครับจะค่อนข้างเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการขายฝากคอนโดเลยแหละกรรมสิทธิ์ในห้องนั้นนะครับจะถูกตกเป็นของผู้รับซื้อทันทีเลยนะถ้าเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆเราไม่มีเงินเนี่ยหรือว่าเรายังรู้สึกเรายังขาดสภาพคล่องอยู่ขอเลื่อนมันก็จะมีการคุยยืดหยุ่นกันได้กับเจ้าของใหม่เนาะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกันและยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับทุกคนสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาผ่อนคอนโดไม่ไหวต้องการขายคอนโดก่อนกำหนดวันนี้นะครับเราว่ากันด้วยเรื่องของการขายฝากซึ่งเป็นมองว่าเป็นอีกหนึ่งทางออกที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาผ่อนคอนโดไม่ไหวต้องการขายนะครับเงื่อนไขจะเป็นอย่างไรและก็การขายฝากเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยครับแต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะอันดับแรกเลยทุกคนขายฝากคอนโดคืออะไรขายฝากคอนโดนะครับทุกคนถ้าเกิดอธิบายง่ายๆก็คือเป็นการขายคอนโดนะครับที่เราในฐานะเจ้าของห้องเนี่ยมีโอกาสและก็มีสิทธิ์ในการซื้อห้องของเราเนี่ยคืนก่อนใครเลยนะครับตามระยะเวลาที่กำหนดเนาะสมมุติเบนมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับคอนโดเบนเนี่ยและเบนผ่อนไม่ไหวแล้วต้องการที่จะเอาเงินก้อนเนี่ยไปอุดช่องโหว่สภาพคล่องของเบนนะครับเบนเลยตัดสินใจจะขายฝากให้กับพี่พีทซึ่งพี่พีทเนี่ยเขาเป็นนักลงทุนเบอร์ใหญ่มีแบบเงินหนาแล้วก็แบบตัดสินใจที่จะมาซื้อห้องของเบนนะครับเมื่อเราทำการเซ็นสัญญาขายฝากกันแล้วเนี่ยกรรมสิทธิ์ในห้องของเบนเนี่ยจะกลายเป็นของพี่พีททันทีคือเบนเนี่ยไม่มีสิทธิ์อะไรในห้องนี้แล้วนะครับพี่พีทเนี่ยมีสิทธิ์ 100% เหมือนเจ้าของห้องเลยแต่ว่าเบนเนี่ยยังสามารถนำเงินนะครับมาไถ่ถอนห้องของเบนเนี่ยคืนจากพี่พีทได้เมื่อถึงระยะเวลาตามกำหนดที่ตกลงกันนะตามกฎหมายเนี่ยนะครับเขากำหนดว่าในกรณีที่เรามีการขายฝากแบบนี้นะครับเจ้าของห้องเดิมคือตัวเบนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาขอซื้อห้องคืนได้นะครับโดยจะต้องขายฝากไม่ต่ำกว่า3ปีและก็จะไม่เกิน10ปีนะและเมื่อถึงเวลากำหนดในการถ่ายถอนนะครับตัวเบนเนี่ยไม่ไปทำการถ่ายถอนห้องคืนจากพี่พีทเนี่ยห้องนั้นนะครับก็จะกลายเป็นของพี่พีททันทีโดยไม่ต้องมีการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรเลยด้วยนะและถ้าเกิดถามว่าการขายฝากเนี่ยมันต่างกับการจำนองอย่างไรเพราะว่าหลายคนเนี่ยดูเพลินๆปุ๊บมันไม่เห็นต่างกับการเอาห้องเอาทรัพย์เราไปจำนองเลยคือการจำนองเนี่ยมันคือการที่เรานำทรัพย์สินของเราไปเข้าไปเหมือนกับค้ำประกันการชำระหนี้เนาะทุกคนว่าเราจะสามารถชำระหนี้ได้เท่านี้หากมีการผิดนัดชำระกันเนี่ยเจ้าหนี้ก็จะมีการฟ้องร้องมีการบังคับคดีเพื่อยึดทรัพย์ของเราไปแต่ในระหว่างการจำนองนั้นเนี่ยเรายังมีสิทธิ์ในทรัพย์สินของเราทุกประการคือยังสามารถอยู่ในบ้านในคอนโดได้นั่นแหละแต่สิ่งที่มันต่างกันคือความยืดหยุ่นการเอาไปจำนองเนี่ยเราต้องจ่ายเป็นงวดทุกเดือนเนาะแล้วก็ต้องจ่ายให้ครบตามกำหนดจ่ายเป๊ะๆอย่างถ้าเกิดว่าเรามีการผิดนัดชำระจ่ายล่าช้าเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นราวเสียค่าปรับเสียดอกเบี้ยเพิ่มเติมกันอีกแต่การขายฝากเนี่ยเราสามารถตกลงกับเจ้าของใหม่ที่เราไปขายฝากเขาได้ว่าโอเคเมื่อถึงระยะเวลานี้เราจะทำการถ่ายถอนห้องคืนนะในจำนวนเงินที่เป็นราคาประเมินณวันนั้นแต่ถ้าเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆเราไม่มีเงินเนี่ยหรือว่าเรายังรู้สึกเรายังขาดสภาพคล่องอยู่ขอเลื่อนมันก็จะมีการคุยยืดหยุ่นกันได้กับเจ้าของใหม่เนาะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกันและหากมีการผิดข้อตกลงเนี่ยก็จะไม่ได้มีการฟ้องร้องในรูปแบบคดีที่เป็นคดีติดตัวเราด้วยนะทีนี้ต่อไปครับทุกคนมาดูเรื่องของการทำสัญญาการขายฝากคอนโดกันบ้างอันนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะครับของทั้งฝั่งที่เป็นเจ้าของห้องที่ต้องการจะขายฝากกับคนที่เป็นคนจะรับซื้อหรือผู้ซื้อฝากเนาะคือตัวสัญญาเนี่ยเหมือนเป็นเขาเรียกว่าข้อกำหนดตัวชี้เป็นชี้ตายเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยหนทางของการขายฝากครั้งนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับมาดูกันว่าในสัญญาการขายฝากฉบับนี้เนี่ยจะต้องมีข้อมูลหรือว่าเนื้อหาอย่างไรบ้างนะครับเบลลิสออกมาเป็นทั้งหมด4ส่วนด้วยกันคือ1นะครับเลือกนายทุนที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับมีบริษัทและที่ตั้งที่ติดต่อได้สามารถติดต่อได้ง่ายในเวลาทำการปกติเช่น9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับของวันจันทร์ถึงศุกร์เนาะข้อที่2ครับดอกเบี้ยถูกกฎหมายนะครับในสัญญาเนี่ยดอกเบี้ยจะต้องไม่เกิน 15% ต่อปีไม่คิดดอกเบี้ยแพงเพื่อไม่มีปัญหาการชำระหนี้ในภายหลังนะครับข้อที่3ไม่ทำสัญญาแยกกับผู้ขายฝากคอนโดนะครับอันนี้ในมุมของคนซื้อฝากเนาะใช้สัญญาที่ทำโดยเจ้าพนักงานกรมที่ดินเท่านั้นนะครับซึ่งเป็นสัญญาเป็นธรรม
ต่อทั้ง2ฝ่ายถูกต้องตามกฎหมายไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมที่อาจเป็นการเอาเปรียบผู้ขายฝากคอนโดนะครับข้อที่4ครับตัวเลขในสัญญาระบุตามจริงเช่นถ้าตัวเลขในสัญญาระบุเงินต้นในการจำนองคอนโดหรือตัวเลขสินไถ่ในการขายฝากคอนโดเกินจริงผู้จำนองนะครับจะเสียเปรียบในทุนนะและถ้าเกิดว่าเจอในทุนไม่ดีเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการช่อฉนได้นะครับซึ่งการช่อฉนนี้นะครับจะเกิดขึ้นตอนทำการไถ่ถอนนะครับโดยอาจจะมีการแอบอ้างว่าเงินต้นต้องไถ่ถอนตามที่ระบุในสัญญาอะไรประมาณนี้ครับต่อไปครับทุกคนสุดท้ายและก่อนจะจบคลิปนี้นะครับมาดูข้อดีและข้อเสียในการขายฝากคอนโดกันก่อนเลยนะอันนี้เป็นลิสต์มาให้เนื้อหาตรงนี้นะครับจะค่อนข้างเป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการขายฝากคอนโดเลยแหละเดี๋ยวมาดูข้อแรกกันก่อนนะครับข้อแรกการขายฝากคอนโดนะครับส่วนมากผู้ที่ให้กู้หรือคนที่จะมารับซื้อห้องขายฝากของเราเนี่ยจะให้วงเงินค่อนข้างสูงครับบางรายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60% ของราคาประเมินเลยซึ่งคุณต้องอย่าลืมนะว่านี่คือการขายฝากโดยที่คุณจะได้เงินก้อนมาไม่ต้องยื่นเอกสารกับธนาคารไม่ต้องมีการประเมินรายได้ไม่ต้องมีการเช็คเครดิตอะไรเลยแต่ว่าสามารถได้วงเงินถึง 60% โดยการเอาทรัพย์เราไปค้ำเนี่ยเป็นถือว่าค่อนข้างสูงทีเดียว2ครับอย่างที่บอกไปการขายฝากคอนโดเนี่ยมีระยะเวลาการไถ่ถอนหรือว่าชำระหนี้เนี่ยได้ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะครับโดยผู้ที่ทำการขายฝากนะครับก็จะสามารถที่จะคุยกับเจ้าหนี้หรือว่าคนที่มารับซื้อห้องของเรานะครับได้เรื่อยๆเลยว่าโอเคสมมุติเราคุยกันว่าเราจะขายฝาก5ปีและเมื่อครบ5ปีปุ๊บเราจะไปถ่ายถอนห้องของเราคืนมาใช่ไหมครับแต่อย่างที่บอกไปว่าเมื่อถึง5ปีปุ๊บสภาพคล่องมันยังไม่ได้เรายังไม่มีเงินมากพอจะไปถ่ายถอนคืนใช่ไหมครับก็สามารถคุยกันเพื่อเลื่อนระยะเวลาการถ่ายถอนออกไปได้อีกครับซึ่งอันเนี้ยมันสามารถทำได้แต่อย่าลืมว่าต้องไม่เกินกฎหมายกำหนดที่10ปีด้วยนะข้อที่3ครับทุกคนคือการไม่ถูกเอาเปรียบจากเจ้าหนี้ครับถ้าเป็นการไปกู้เงินด่วนแบบอื่นบางทีมันจะมีการถูกเอาเปรียบเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นการขายฝากห้องของเราแบบนี้นะครับกฎหมายเนี่ยเขาจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ด้วยนะซึ่งอัตราดอกเบี้ยนะครับสูงสุดตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยจะอยู่ที่ 15% ต่อปีหรือ 1.25% ต่อเดือนครับส่วนต่อไปครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อเสียของการขายฝากคอนโดกันบ้างนะครับข้อที่1คือเรื่องของกรรมสิทธิ์ครับทุกคนเมื่อเราตัดสินใจจะขายฝากคอนโดของเราไปเนี่ยกรรมสิทธิ์ในห้องนั้นนะครับจะถูกตกเป็นของผู้รับซื้อทันทีเลยนะคือเราเนี่ยจะไม่มีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในห้องนั้นได้หรือว่าไม่มีสิทธิ์ทำอะไรกับห้องของเราแล้วนะครับถึงแม้ว่าปลายทางเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ซื้อคืนได้ตามระยะเวลาที่กำหนดก็ตามแต่เป็นรู้สึกว่าส่วนนี้ก็ยังเป็นข้อเสียอยู่ดีนะครับเพราะถ้าเกิดเราตัดสินใจขายฝากแปลว่าเราจะต้องย้ายที่อยู่ด้วยนะข้อที่2ครับเป็นเรื่องของการไถ่ถอนเนาะถ้าเกิดว่าผู้ขายนะครับคือเราเนี่ยไม่นำเงินไปไถ่ถอนห้องนะครับคืนในระยะเวลาที่กำหนดเนี่ยเจ้าของห้องในเวลานั้นนะครับเขาไม่อนุญาตให้เราทำการยืดระยะเวลาการไถ่ถอนห้องเนี่ยเจ้าของห้องณตอนนั้นนะครับเขาจะได้สิทธิ์ขาดในห้องเราไป 100% เลยคือกรรมสิทธิ์เป็นของเขาอยู่แล้วเนาะและเมื่อเลยระยะเวลากำหนดปุ๊บเราไม่มีสิทธิ์จะไปไถ่ถอนห้องคืนแล้วนะตรงนี้เนี่ยห้องมันจะกลายเป็นของเขาโดยที่เขาไม่ต้องทำการฟ้องร้องใดๆเลยด้วยนะครับและเราเนี่ยก็หมดสิทธิ์ในการเรียกร้องห้องของเราคืนด้วย 100% เลยด้วยครับข้อที่3ครับการขายฝากเนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยแล้วก็เจ้าของห้องคือเราเนี่ยจะต้องแบกรับเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมการโอนนะครับ 2% ของราคาประเมินค่าภาษีธุรกิจเฉพาะและก็ค่าภาษีเงินได้ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเบนมองว่าก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสียของการขายฝากรูปแบบนี้นะครับยิ่งทรัพย์ของเรานะครับคอนโดของเราหรือบ้านของเรามีราคาประเมินที่สูงเนี่ยราคาค่าธรรมเนียมเหล่านี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับและนี่ครับทุกคนคือทั้งหมดนะครับของการขายฝากคอนโดเนาะคือจริงๆเนี่ยวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของการผ่อนคอนโดไม่ไหวขาดสภาพคล่องอาจจะซื้อคอนโดไปเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะครับก็สามารถไล่ดูในคลิปของเราได้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับคอนโดนิวของเราด้วยนะครับคลิปทอล์คลิปหน้าจะมาทอล์คกันเรื่องอะไรเป็นฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ